เสียงฝนตกกระทบหลังคาเรือนไม้สักทองหลังใหญ่ดังก้องไปทั่วบริเวณคฤหาสน์เก่าแก่ของตระกูลวานิชโยธินตระกูลเศรษฐีที่สืบเชื้อสายมาจากขุนนางชั้นผู้ใหญ่ในอดีตวันนี้เป็นวันที่นพทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลมีอายุครบ20 ปีบริบูรณ์ตามธรรมเนียมของวัยรุ่นทั่วไปนี่ควรเป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองกับเพื่อนฝูงแต่นพรู้ดีว่าสำหรับครอบครัวของเขาอายุ20 ปีคือเส้นแบ่งระหว่างความเป็นเด็กและการก้าวขึ้นเป็นผู้นำตระกูลคนต่อไปมรดกแห่งทายาทชายหนุ่มถูกเรียกตัวเข้าไปในห้องพระเก่าแก่ที่อบอวลไปด้วยกลิ่นธูปและกำยานบิดาของเขานั่งรออยู่ก่อนแล้วตรงหน้ามีกล่องไม้สักแกะสลักลวดลายวิจิตรวางอยู่นพลูกอายุครบ20 ปีแล้วถึงเวลาที่ลูกต้องรับช่วงต่อสิ่งนี้บิดากล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบและทรงพลังมือที่เริ่มเหี่ยวย่นตามกาลเวลาเปิดกล่องไม้นั้นออกช้าๆภายในกล่องบุผ้ากำมะหยี่สีแดงสดสิ่งที่วางอยู่ไม่ใช่ทองคำหรือเพชรนินจินดาแต่เป็นสร้อยคอที่ถักทอจากเส้นขนสีดำขลับหยาบและหนากว่าเส้นผมมนุษย์ตรงกลางห้อยจี้ชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นส่วนสีขาวอมเหลืองมนๆมีรอยแตกหักตามธรรมชาติไม่ได้ผ่านการเจรไนให้สวยงามแต่อย่างใดสร้อยเส้นนี้ถักจากหางช้างส่วนจี้ชิ้นนี้คืองากำจัดนพขมวดคิ้วเขาเคยได้ยินเรื่องเครื่องรางของขลังมาบ้างแต่ไม่คิดว่ามรดกประจำตระกูลจะเป็นสิ่งนี้งากำจัดไม่ใช่งาช้างธรรมดาที่ได้จากการฆ่าหรือการเลื่อยขื่อแม่มันคือของทนสิทธิ์ที่มีฤทธิ์เดชในตัวเองโดยไม่ต้องผ่านการปลุกเสกมันเกิดจากพญาช้างสารป่าที่กำลังตกมันดุร้ายกราดเกลี้ยวขั้นสุดพุ่งเขาแทงต้นไม้ใหญ่ด้วยแรงมหาศาลจนปลายงาหักขาดต้นพลังแห่งความดุเดือดอำนาจและบารมีของพญาช้างตัวนั้นถูกผนึกอยู่ในงาชิ้นนี้คนโบราณถือว่าเป็นสุดยอดแห่งเครื่องรางป้องกันอาถรรพ์และคุณไสยมนต์ดำนพรับสร้อยเส้นนั้นมาสวมวินาทีที่จี้งากำจัดสัมผัสกับแผงอกเขาคล้ายกับได้ยินเสียงช้างคำรามแว่วมาในโสตประสาทพร้อมกับความรู้สึกร้อนเผาที่แล่นปราดไปทั่วร่างก่อนจะสงบลงหลายสัปดาห์ผ่านไปนพสวมสร้อยเส้นนี้ติดตัวตลอดเวลาตามคำสั่งของพ่อเขาใช้ชีวิตนักศึกษาและทายาทธุรกิจตามปกติจนกระทั่งคืนหนึ่งหลังจากการเจรจาธุรกิจกับหุ้นส่วนรายใหม่ที่กำลังมีปัญหากันอย่างหนักนพขับรถกลับคฤหาสน์ในเส้นทางเปลี่ยวจู่ๆบรรยากาศรอบตัวก็เย็นเยียบผิดปกติหมอกควันสีดำประหลาดก่อตัวขึ้นหนาทึบจนมองไม่เห็นถนนเครื่องยนต์รถหรูดับลงดื้อๆระบบไฟฟ้าทุกอย่างขัดข้องรอบตัวเงียบสงัดก่อนจะมีเสียงกระซิบแหบพร้าดังก้องกังวานมาจากความมืดเงาดำรูปร่างบิดเบี้ยวหลายสายค่อยๆคลืบคลานเข้ามาเกาะที่กระจกรถนพสัมผัสได้ถึงจิตมุ่งร้ายที่รุนแรงนี่ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นคุณไสยที่ศัตรูทางธุรกิจจ้างวานหมอผีส่งมาเอาชีวิตเขาความหวาดกลัวเริ่มเกาะกลุ่มหัวใจแต่ก่อนที่เงาดำเหล่านั้นจะทะลวงผ่านกระจกเข้ามาได้วูบจี้งากำจัดที่ห้อยอยู่บนอกของนพพลันเปล่งแสงสีทองเรืองรองร้อนระอุขึ้นมาราวกับถ่านไฟกุเสียงคำรามของพญาช้างสารตกมันดังกึกก้องกำปนาตสะเทือนไปทั้งมิติวิญญาณคลื่นพลังที่มองไม่เห็นกระแทกออกจากร่างของนพอย่างรุนแรงเงาดำที่เกาะกระจกรถกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนจะแตกสลายเป็นเท่าฐานในชั่วพริบตาหมอกดำที่ปกคลุมถนนถูกปัดเป่ากระจุดกระจายหายไปราวกับพายุพัดพาเศษใบไม้ทุกอย่างกลับสู่สภาวะปกติเครื่องยนต์รถกลับมาติดอีกครั้งแสงไฟหน้ารถสาดส่องให้เห็นถนนที่ว่างเปล่านพหอบหายใจถี่รอมือของเขากุมที่จี้งากำจัดที่ตอนนี้กลับมามีอุณหภูมิปกติและมีสภาพมนเก่าเช่นเดิมเขาตระหนักแล้วว่าคำพูดของพ่อไม่ใช่เพียงนิทานหลอกเด็ก
ตระกูลของเขายืนหยัดฝ่าฟันศัตรูและอุปสรรคมาได้หลายชั่วอายุคนไม่ใช่แค่ความเก่งกาจทางธุรกิจแต่เพราะมีอำนาจแห่งทนสิทธิ์คอยคุ้มครองภัยมืดชายหนุ่มมองตัวเองในกระจกมองหลังแววตาของเด็กหนุ่มวัย20หายไปเหลือเพียงแววตาอันเด็ดเดี่ยวของผู้นำตระกูลคนใหม่เขารู้แล้วว่าหน้าที่ของเขาต่อจากนี้ไม่ใช่แค่รักษาสมบัติแต่คือการสืบทอดสายเลือดอำนาจและปกป้องตระกูลจากทุกสิ่งไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นมนุษย์หรืออาถรรพ์ใดๆก็ตามล้อรถหรูบดลงบนลานกรวดหน้าคฤหาสน์วานิชโยธินกลางดึกสงัดนบก้าวลงจากรถความรู้สึกหวาดหวั่นจากเหตุการณ์บนถนนสายเปลี่ยวจางหายไปจนหมดสิ้นเหลือเพียงความเชื่อมั่นอันแรงกล้าและจิตใจที่จดจ่ออยู่กับภาระหน้าที่ชายหนุ่มตรงดิ่งไปยังชั้นบนสุดของตัวบ้านซึ่งเป็นที่ตั้งของห้องพระใหญ่ประจำตระกูลเมื่อผลักบานประตูไม้สักสลักลายเข้าไปกลิ่นกำยานหอมกรุ่นก็ลอยมากระทบจมูกท่ามกลางแสงเทียนที่สลัวรางบิดาของเขากำลังนั่งหลับตาทำสมาธิอยู่เบื้องหน้าโต๊ะหมู่บูชาแสงเทียนวูบไหวสาดส่องกระทบจี้งากำจัดบนแผงอกของนบเผยให้เห็นรายละเอียดของพื้นผิวที่ไม่ได้ผ่านการขัดเงารอยแตกลายงานเล็กๆตามธรรมชาติปรากฏชัดเจนราวกับเส้นขนแมวสีขาวอมเหลืองหม่นสะท้อนแสงนวลลึกซึ้งแสดงให้เห็นถึงความเก่าแก่และความหนาแน่นของเนื้อธาตุที่อัดแน่นไปด้วยพลังเล้นลับนบสุดตัวลงนั่งคุกเข่ากราบพระประธานก่อนจะกราบลงที่ตักของผู้เป็นพ่อกลับมาแล้วหรือนบเสียงแหบทรงอำนาจเอ่ยขึ้นโดยที่บิดายังไม่ทันลืมตาพ่อครับนบเริ่มต้นเล่าทุกอย่างที่เพิ่งประสบมาด้วยน้ำเสียงจริงจังทั้งกลุ่มควันสีดำเสียงกระซิบอาฆาตและวินาทีที่งากำจัดแผ่ซ่านความร้อนและเสียงกึกก้องของพญาช้างสารที่บดขยี้อำนาจมืดเหล่านั้นจนสิ้นซากบิดาลืมตาขึ้นช้าๆแววตาของท่านไม่ได้มีความประหลาดใจเลยแม้แต่น้อยท่านมองไปที่สร้อยหางช้างบนคอของลูกชายในวงการธุรกิจที่เรายืนอยู่ผลประโยชน์มันมหาศาลนักศัตรูบางคนก็ไม่ได้สู้กับเราแค่ในห้องประชุมแต่พวกเขาใช้ทางวิถีมืดเพื่อตัดกำลังคู่แข่งตระกูลของเรายืนหยัดมาได้ไม่ใช่เพราะเรามีแต่เงินทองเพราะบรรพบุรุษเรามีวิชาและมีของดีคุ้มครองวันนี้บารมีของพญาช้างสารได้รับรองลูกในฐานะผู้นำตระกูลคนต่อไปแล้วนบสูดลมหายใจเข้าลึกแววตาของเขาเด็ดเดี่ยวแค่เครื่องรางป้องกันตัวคงไม่พอแล้วครับพ่อหากผมต้องรับช่วงต่อดูแลทั้งธุรกิจทรัพย์สมบัติและปกป้องคนในตระกูลของเราจากสิ่งลี้ลับพวกนี้พ่อครับช่วยถ่ายทอดมนต์คาถาและวิชาอาคมของตระกูลให้ผมด้วยเถอะครับผู้เป็นพ่อนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะระบายยิ้มบางๆที่มุมปากท่านลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปที่ตู้ไม้ฝังมุกเก่าแก่ที่มุมห้องกุญแจทองเหลืองดอกเล็กถูกไขออกท่านประคองหยิบหีบไม้ขนาดกระทัดรัดออกมาอย่างทนุถนอมแล้วนำมาวางลงตรงหน้านบเมื่อฝาหีบเปิดออกภายในคือสมุดคอยโบราณสภาพเก่าคร่ำคราตัวอักขระขอมและอักขระล้านนาถูกจารึกไว้ด้วยหมึกสีซี่จางตามกาลเวลางากำจัดคือทนสิทธิ์ที่มีฤทธิ์ในตัวเองเป็นเกราะคุ้มภัยที่แข็งแกร่งที่สุดบิดาชี้ไปที่สมุดคอยแต่คาถาคือการฝึกฝนจิตใจคาถาหนึ่งบทจะศักดิ์สิทธิ์ได้ไม่ใช่เพราะท่องจำจนขึ้นใจแต่เพราะสมาธิและอำนาจจิตของผู้ร่ายการจะใช้วิชาอาคมเพื่อต่อกรกับมนต์ดำลูกต้องมีจิตที่นิ่งและแข็งแกร่งดังภูผาพ่อแตะมือลงบนบ่าของลูกชายอย่างหนักแน่นคืนนี้จะเป็นปฐมบทพ่อจะเริ่มสอนบทสวดชำระจิตและคาถาเบิกเนตรให้ลูกจำไว้นบทางสายนี้เมื่อก้าวเข้ามาแล้วจิตใจต้องเด็ดขาด
เพราะศัตรูที่มองไม่เห็นมักจะน่ากลัวกว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเสมอนบก้มลงกราบรับสมุดข่อยโบราณนั้นด้วยความศรัทธาเต็มเปี่ยมในคืนที่พายุฝนก่อตัวอยู่ภายนอกในห้องพระแห่งนี้ทายาทหนุ่มได้เริ่มก้าวเข้าสู่โลกของอาคมและไสยเวทอย่างเต็มตัวพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกอาถรรพ์ที่กล้ามาขวางทางตระกูลวานิชโยธินกลิ่นกำยานหอมกรุ่นยังคงลอยอวนอยู่ภายในห้องพระใหญ่บนชั้นสูงสุดของคฤหาสน์วานิชโยธินท่ามกลางความเงียบสงัดมีเพียงเสียงขีดเขียนที่ไพเราะแต่ว่าหนักแน่นดังก้องเป็นจังหวะนบในชุดขาวสะอาดตากำลังนั่งขัดสมาธิตัวตรงอยู่หน้าโต๊ะไม้เตี้ยๆบนโต๊ะเต็มไปด้วยกระดาษสาและสมุดข่อยโบราณสายตาของชายหนุ่มจดจ่ออยู่กับปลายผู้กันที่กำลังตวัดลากเส้นสายโค้งเว้าและหักมุมเกิดเป็นอักขระขอมอันวิจิตรและเร้นลับจงจำไว้ว่าอักขระทุกตัวคือที่สถิตของตบะบารมีหากจิตไม่นิ่งลายเส้นก็จะแกว่งอาคมก็จะไร้ผลเสียงสอนของบิดายังคงก้องอยู่ในหัวทายาทหนุ่มสูดลมหายใจเข้าถึงศูนย์กลางกายกำหนดจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิเขาสัมผัสได้ถึงความร้อนเผาบางเบาจากจี้งากำจัดที่แนบอยู่กลางอกมันไม่ได้ร้อนเหมือนตอนปะทะกับสิ่งชั่วร้ายแต่เป็นความอบอุ่นที่แผ่ซ่านคอยประคองสติและรวมศูนย์พลังงานในร่างกายให้เป็นหนึ่งเดียวทุกครั้งที่ปลายผู้กันจรดลงบนกระดาษนบจะบริกรรมคาถากำกับลงไปในทุกอักขระการฝึกฝนดำเนินไปอย่างเข้มข้นข้ามวันข้ามคืนเพื่อก้าวขึ้นเป็นเกราะกำบังที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลในขณะที่แสงสว่างแห่งสมาธิกำลังก่อตัวขึ้นอีกฝากฝั่งหนึ่งของเมืองกลับถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิดและแรงอาฆาตบนชั้นเพนท์เฮาส์ของตึกร้าฟ้าใจกลางเมืองซึ่งเป็นศูนย์กลางการขับเคลื่อนธุรกิจสีเทาและธุรกิจมืดทั้งหมดบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออกกลิ่นซีก้าราคาแพงคละคลุ้งผสมกับกลิ่นคาวเลือดจางๆแสนเสือคำรามผู้นำตระกูลเสือคำรามชายวัยกลางคนผู้มีใบหน้าดุดันและรอยแผลเป็นทางยาวที่หางตากำลังกระดกวิสกี้ชั้นดีลงคอด้วยอารมณ์ที่คุกรุ่นราวกับภูเขาไฟรอวันปะทุมึงว่ายังไงนะแสนถามเสียงต่ำดุดันสายตาจ้องเขม็งไปยังลูกน้องคนสนิทที่ยืนก้มหน้าตัวสั่นอยู่หน้าโต๊ะทำงานงานพลาดครับนายไอเด็กนั่นมันรอดไปได้แถมอะไรพูดมาให้หมดแสนตวาดลั่นจนแก้ววิสกี้ในมือสั่นสะท้านแก้วคริสตัลในมือของแสนถูกปาอัดกำแพงจนแตกละเอียดเศษแก้วและรอยคราดวิสกี้สาดกระเซ็นไปทั่วบริเวณผู้นำตระกูลเสือคำรามลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้หนังดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความโกรธจัดผสมกับความไม่อยากจะเชื่อหมอผีระดับอาจารย์คงที่ฆ่าคนด้วยคุณไสยมานักต่อนักกลับถูกพลังบางอย่างสะท้อนกลับจนตายคาที่เด็กอมมือที่เพิ่งจะมารับช่วงต่อตระกูลวานิชโยธินมันมีของดีอะไรคุ้มครองกายกันแน่ความโกรธเกรี้ยวและความอัปยศเล่นพล่านไปทั่วร่างแสนกำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อศอกเส้นเลือดที่ขมับปูดโปนแสนเสือคำรามกัดกรามกรอดจนเกิดเสียงดังก่อนจะเค้นเสียงลอดร่อยฟันออกมาด้วยความอาฆาตแค้นสุดหัวใจเราจะได้เจอกันอีกแน่ไอเด็กเมื่อวานซืน